ตอนนี้เราอยู่กันที่แมคโครนะครับซื้อของกันกำลังจะออกเดินทางครับนี่สัมภาระของเราเดี๋ยวไปเจอกันครับเจอหมอกแล้วครับหมอกตอนกลางคืนสุดยอดหมอกหนาๆเลยครับอ๋อนี่ครับโคตรสวยนี่นะครับเราเจอฝนเจอพายุครับและนี่คือที่กางเต็นท์ของเราคืนนี้รีวิวหน่อยเพื่อนดีหน่อยครับวังเวงดีพอฝนปุ๊บได้ฝนปั๊บดีหน่อยครับมาเจอน้องๆอยู่ในห้องครับนี่คือที่อยู่ของเราฉ่ำครับเวลา